ตรงนู้นประจำเลยครับ ทางขาไหนตรงไหนครับตรงไหนทางขาดตรงไหนเดินไปดูนะครับครับเดินครับอย่าวิ่งครับตามไม่ทันครับในตรงไหนทางขาดครับจะดูทางขาดตรงนี้พาไปดูหน่อยครับนี่ครับหลังจากเดือนสิงหาครับเดี๋ยวพายุเข้าไปครับน้ำนี่ท่วมก็ได้ครับแต่ว่าช่วงนี้ก็ลดลงเนี่ยช่วงนี้ครับสวัสดีครับวันนี้มีน้ำเต็มหมดเลยครับครับไปดูนะครับต้องมาตกไข่แบบนี้ก่อนครับแกงเบื่อเลยนี่ครับเบื้องบรรยากาศครับตอนนี้ฝนเริ่มริ่นแล้วครับฟ้าเกือบมัดแล้วครับพี่น้องไปดึงกางเกงขึ้นเอาละครับเจ๊โดจะลุยน้ำแล้วครับเดินมาเลยครับข้างตัดเลยครับถูกน้ำทำไมดึงจังเลยครับเดี๋ยวขยับไปตรงนี้ก่อนไปเดินไปตรงนู้นเขาล่มกันฝนตกแล้วครับตอนนี้ฝนกำลังจะมาครับใครเบิ่งประมาณนี้นะครับเพราะว่าฝนตกแล้วจะต้องทำยังไงจะไปแล้ว